สวัสดีครัสวัสดีคบรับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่พวกเราชาแนลแฟนบอยจ้ากับรีแคป EP EP สาม 3เนาะอืม My นี่ไง Romance เรารีแคป Scammer อยู่ตรงนี้เรารีแคปอยู่ตรงนี้นี่เห็นไหมลองสแกนเข้าไปดูสิจะได้เห็นว่าอะไรเนี่ยเรารีแคปเป็นปะอะไรบ้างเนี่ยแล้วเราปิดคลิปเลยเราให้เขาไปดูที่ QR code เอ้าอะไรเนี่ยอันเนี้ยของจริงเลยนะเนี่ยมิกกี้เราก็คืออยู่ฝากสนับทีมเดียวสนุนกันกับพวกเราด้วยนอนะครับ ตแล้วก็เคิมไง ออ ทีมเดียวกันมีพี่เต๋าสโลชาเป็นแม่เหมือนกัน นี่ทั้งอะไรอย่างงี้อย่าอินเกินค่ะ อุ้ยแรงมาก อันนั้นชออันนั้นหนูบนะ ด้วยต้องหนูช่วยด้วยหนูช่วยอย่าอิช่วยนเกินค่ะ ช่วยตัดมาเป็นมีมให้หน่อยนะเจ๊อยากได้ เอ้ยดีนะ EP นี้มวลรวมดีมากส่วนคือตัวชอบจริงชอบคือจริงคือทีมแถวสองที่เขาเรียกอะไรอย่าเรียกว่าทีมแถวสองเลยทีมองค์ประกอบที่ทำให้ซีรีส์สมบูรณ์เก๋มากทุกคนเลยนะวันนี้ที่มาอืมนักแสดงสมทบโนเนาะพี่อาร์มเอยใดๆเอยมาแล้วแบบเลิศพี่อาเลิร์มพี่ศเลยอ่ะ พี่ลูกว่าพี่ลูกพี่เต๋าว่ามาก็แค่มาแป๊บคือชัดเจเดียวก็นมากนะนะเออพี่ลูกว่าเสวยมาก ถูกมาไม่นานเลยนะแป๊บเดียวคือเดินมากว่าก็รู้เลยว่าเดินมาก็รู้เลยอะว่าอารมณ์ไม่ดีแหละแน่ต้องเจอคนนี้ต้องอารมณ์ไม่ดี บางไม่ทีก็อยากคือยังไม่จริงต้องอ่ะรอเขาพูดนะแค่เขาเดินเข้ามาก็อารมณ์ไม่ดีแล้วอะ บางทีก็อยากถามพี่ลูกว่ากินรังแตนมาเหรอทุกอีพีเลยนะเออเจอหน้าหไม่ลานทีไรแต่บุคลิกก็แวดคนแบบนี้แวดเป็นอย่างไปนี้เนาะเนาะ คือนางแต่ก็อาจจะอย่างคาแรคเตอร์มันที่คิมชัดมาห่วงนางนั่นแหละกก็อาจอย่างเอที่คิมอว่าก็ได้นะนางวิธีการแสดงออกของนางเป็นแบบนั้นน่ะจใชริงๆนางก็ไม่ได้เป็น่ห่วงนั่นแหละคนส่วนใหญ่เป็นแบบนี้ก็เอ้ยมันจะแบบคนหาคือส่วนใหญ่ที่หาสินแสลักษณะมาดูฤนี้เป็นอย่างนี้กษ์ดูยามให้อะไรอย่างเงี้ยเห็นเชื่อปะเชื่อว่านางจัดการห่วงเองหมดในรูปแบบของนางเอพอความดูห่วงมันจูนไม่เท่ากันน่ะอืมันเลยกลายเป็นมเหมือนแจกอะไม่ใช่ไม่ใช่ปกป้องอะ เออนึกออกไหมเพราะบางทีไม่หรอกนางคำพูดที่พูดอ่ะการพูคำพูดดไปอ่ะความเขาเรียกอะไรนะความปรารถนาดีอ่ะมันมันส่งไม่แฝงอยู่ถึงมันส่งถ้าเราไม่ถึงแปลเนาะหมายถึงถ้าเราถอดรหัสคอนเวิร์ตอะเราจะเห็นให้มันเท่าว่าความเป็นกันห่วงอะอยู่ในจริงๆคือคำพูดความเป็นนางห่วงใชแต่พอดี่ก็เห็นเป็นอย่างนี้ไงมันก็เลยเป็นอย่างนี้ไงอะไรอย่างเออเงี้ยอะไรอย่างเงี้เออยแล้วมันวิจะเข้าธีการกันไหมล่ะพูดนั่นแหละคือมัเอนต้องแขวะออ่ะมันต้องมีแขวะอ่ะ เอออะไรอย่างเงี้ยคือต้องต้องมีประชลงท้ายด้วยแขวะดประชันเออเอออะไรออะไรย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเงี้ยทำไมแต่ถ้ามานะอย่างที่เราบอกเลยเนาะอย่างที่เราเห็นว่าถ้าเกิดว่าเรามองในมุมมองคนนอกเนาะเวลามาดูมาจริงๆมันเป็นห่วงอ่ะเออือมดูแล้วมันเป็นห่วงมันไม่ได้แบบว่าหวังร้ายอ่ะมันไม่ได้หวังร้ายกับอีหลานสองคนเนี้ยแต่แสดงอคือ อกมาดูเหมือนร้ายอ่ะดูเหมือนคือจร้ายตลอดริงๆไม่หรอกเราก็ต้องเข้าใจอย่างหนึ่งว่าคาแรคเตอร์แบบเนี้ยในซีรีส์หรือในละครน่ะมันอืถูกมแปะลาเบลไปเรียบร้อยกลางหน้าผากแล้วมึงดีอย่างนี้เข้าใจไหมเดี๋ยวถ้าไปเปิดใจกันเอเดี๋ยวเราจะอเรียกน้ำตาแตกกันอีกยอุ้ยกช่องอย่ามาบอก นะอย่าหยุดค่ะหยุดอย่าได้โชว์อะอย่าได้โชว์ค่ะลุงไม่เอาเอาแบบค่ะไม่เอาไปเคลียร์ใจกันได้ปุ๊บนี้แบบเนี่ยที่โกเเป็นแบออบนี้ก็เพราะอย่างนี้อะไรอย่างแหละเงี้ยอะไรเงี้ยแล้วก็เดี๋ยวกลายเป็นเจ๊กิมเลยนุ้ยไม่น่าไม่ได้นุ้ย ถ้าจะเปิดใจนางก็ต้องมีมาดของนางบุคลิกลักษณะตัวละครแบบเนี้ยนางจะมีไม่หรอกมาดแบบคือส่วนตัวใช่เจก็จะไงบอกว่าต่อให้เปิดใจคาแรคเตอร์ก็แบบนี้มันไม่เปลี่ยเออนก็แต่แค่แบบนี้อธิคือบายให้มันเข้าใจว่าจริงๆคืออะไรคือลุงอาจจะคิดมองไปในมุมว่าเดี๋ยวมันจะมีเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องเปิดใจกันน่ะอ่แต่จริงๆเขาก็ไม่ได้าหวังร้ายกับหลานอะไรอย่างเเงี้ยคือก็อาจจะมีออคือวันแหเรื่องเข้าใจผิดกกันมานู่นนั่นก็นี่มาคือวันแต่งอะไรงานแหกเลยค่ะวันแหก โหลวะอืมไม่อืใช่ไม่เอาไม่เอามไม่เอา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 อย่าเพิ่งคิดตรงนั้นเลยคิดแล้วปวดหัวคือขนาดวันนี้เอาวันแค่นี้ก่อนเอาแม่เบิ้ลวันนี้ก่อนขนาดวันเอาอันนี้นี้แค่แม่คนเดียวกันก็จะแย่แล้วเห็นหรือเปล่าล่ะลุ้นชิบหายเนี่ยแล้วเมื่อกี้อะพอนั่งกำลังจะลุงนั่งบอกดูไปอะเนาะตอนลุงนั่งดูไปพอทีเนี้ยเขาจะใช้แม่คนเดียวกันไม่ได้แล้ว อืแล้วทีมเนี้ยพี่ต้องเน่งจะต้องมาสวมเป็นแม่พี่ยูแทนจริงใช่ๆหรือว่าไปอ่ะไม่แต่ก่อนหน้านี้มีใครมาเจอแล้วไม่ใช่หรอว่าแม่เป็นคนนี้อ่ะยังไม่มีตอนนั้นใครนะ
น็อตตอนนั้นน่ะเขาพานอตมาแต่นอตมันอาจจะยังไม่เห็นรูปหรือเปล่ารูปนั้นตอนนั้นตอนซีนนั้นน่ะมันยังไม่เห็นยังไม่รูปแม่ยังไม่เจอน็อตยังไม่นี่ใช่ไหมเจอนี่เห็นแต่รางวัลเอ้ยน็อตเจอแล้วอ๋อน็อตเจอแม่เออว่ะแล้วเขาเจอแม่แล้วที่บ้านนี่ว่าวันนั้นเปลี่ยนแม่ไม่ได้น็อตเปลี่ยนแม่เจอแม่แล้วน็อตรู้แล้วเออก็จริงเนี่ยเนี่ยปวดจะปวดอันเนี้ยต้องบอกนะอันเนี้ยซีรีส์ทำงานกับพวกเราแม่งโคตรเอาใจช่วยเลยไม่จริงอยากให้ชิปหายอันนี้พูดตามตรง ถูกปะไม่พอคือตั้งแต่เปิด ถูก EP แล้วเห็นปะเราจะพูดเสมอว่าให้เอาขอข้ามเลยได้ไหม เราต้องขอบอกทุกคนก่อนนะเราไม่ได้สนับสนุนให้สแกมเมอร์นะเราไม่ได้สนับสนุนให้ทุกคนไปปลอมตัวหลอกชาวบ้านชาวช่องเขานะแล้วแต่เราเอาเราก็เอาใจใจช่วยช่วยเราเอาช่วยเอาเพราะเราใจช่วยรู้ว่าเนี่ยตัวละคช่วยมันคือรจตัวละคริงรเออตอนนี้เรารู้ว่ามันคือคือหนึ่งซีรีส์เออเราไม่อยากให้ไปกับน็อตแต่เสียใจๆคือเรารักตัวละครอันนี้พูดเลยเอถูกไหมล่ะอคือเราก็ไม่ไม่จริงหรอกอยากให้แบบอีจุกอะไม่ได้อยากให้ไปเสียใจหรอกอีจุกอะอย่าแต่อยากให้ทีแย่งไปมได้ดีไม่ใช่อย่าอืแย่งมทีมไปอยากแยกอยากแยกไปออกไปใช่ไหมจะเอาไม่ทีมไม่ไม่จะเอาเองทีมไปแล้วก็ถีบไปออกไปไกลๆออืมย่างนี้ใช่ไหมอยากเป็นนางจิวยังจะเป็นไปเองอ่ะไม่ใช่อืมฉันอยากได้ทั้งพี่ทิมทั้งพี่อยู่เลยนี่โอ้โห อ่านปากนะคะอีโลก อันนี้เจ๊จุกหรือว่าปูผัดผงกะหรี่ ฮะ โลบเหรอโลบอ่ะกลับก็มาก่อนเมื่อกี้พูดถึงพี่เต๋าซีนนั้นอ่ะชอบนะส่วนตัวชอบเลยเพราะว่าชอบการตัดต่ออืมเขาตัดจังหวะค่อนข้างดีส่วนจังหวะโอเคตัวชอบจังหวะดีแต่มันก็จะมีนิดๆหน่อยๆเพื่อแบบพวกทรายอย่างที่ลุงเคยบอกเมื่อกี้ที่เราคุยกันหลังซีนก็มันจะมีซาวนิดๆหน่อยๆที่มันแห้งถ้ามันเอายังแห้งอยู่อืมมีมาเพิ่มให้มันกว่านี้มันจะได้มันก็จะอรรถรสคอมพลีทมันจะได้อรรถมากกว่านี้รสกว่านี้ถูใช่กใช่ใช่แต่คือเนี้ยอย่างคือเราวันลุ้นไปด้วยตลอดเรื่องอย่างเลยตอนจากพี่เต๋าการตัดต่อมาเนี่ยจังหวะกดกิ่งอะไรพวกเนี้ยมันตึงโป๊ะได้มากกว่านี้อีกนิดนึงอ่ะส่วนตัวอืนะเพราะว่ามมันจังหวะเอ๊ะทำไมฉันมันก็จะต้องแบบมีเออซาวด์มีอะไรใส่ก็ไปหน่อยแบบอ่ะหรือจังหวะบ้านที่ตัวเองจะกดติ้งต่องทำไมอะไรอย่างเงี้ยหรือจังหวะที่ทีมเผลอชี้ว่าห้องน้ำอยู่นี่อ่ะเออแล้วอะไรก็มีตึ้งตรงนั้นน่ะใส่อะไรแบบเป็นอย่างเงี้ยซาวด์เอฟเฟกต์เอนิดอนึงนั่นคืออะไรเงี้ยมันแห้งอ่ะมันแห้งอย่างที่เราพูดแหละแต่อะนิดนึงแต่โดยมวลนิดนึงรวมอะถือว่าดีไงอันเนี้ยดีใช่ดีเลยหนึ่งเขาดึงเรามีอารมณ์ร่วมมาตั้งแต่แรกปูมาใช่เรื่อยๆปึ้งแล้วพอถึงฉากปุ๊บตัดต่อดีด้วยมันก็เลยแบบทำให้เราลุ้นไปตลอดเวลาอืแต่ฉันพูดม เลยนะว่าคนที่โป๊ะแตกที่สุดคือทีมนี้แหละฉันพูคือสดเลยรุปแล้วโคตรโหอีพี่ทิดกับพี่มทิมมากลนแทนยูมากเลยมาเออบ้านน่ะอีอยู่พี่อยู่คือนั่งเงียบสบายเฉิบงไม่มีอะไรงไปหมเลยนิ่ดเลยงเนียนพี่ทิมกริบ ไม่ใช่ไปบ้านตัวเองด้วยซ้ำแต่ลเออนลาไม่นมาชี้ได้โป๊กะหมดอุ้ยเดี๋ยวตอนจังหวะที่เห็นว่าที่แม่มาที่ทำหน้าโบกอ่ะได้เได้คือแบบอออู้ยมันควรไหมเนี่ยถามว่าจริงๆบางทีก็โป๊ะแตกสักทีเถอะจะได้จบเแต่พี่ออยูก็นะว่าเชียงใหม่มีมรสุมฉันอยากรู้จังเลยอ่ะเชียงใหม่เอมันมีอมรสุมอะไรด้วยอะ เออสุ่มอะไรอ่ะไฟไหม้มีเหรอไฟไหมรสุม้ป่าไม่ปกติมมรสุมมันจะอากาศอยู่ในทะเลฝนตกในมีฤดูไอ้นี่ไม่ใช่เหรอมรสุมเอออ่ะก็เรียกให้มันเป็นนะถือว่าเป็นดูทางใต้ฝนตกอะไรเงี้ยที่พายุฝนเกิดมรสุเข้าอะไรมอะไรอย่างงี้ไหม ก็ว่าไปเถอะ แต่เถ้าภาคเหนือแบบออไอ้นี่อาจจะเขาเรียกอะไรฝุ่นเยอะเครื่องบินสภาพอากาศไม่ดีอะไรอย่างงี้บินไม่ได้ไมาอย่างงี้แต่มันก็ไม่เขาตามว่าไปคือมันซีซั่นไม่รู้จะไงเขาอาจจะถ่ายตอนหน้าฝนก็ได้ไงลุงอ๋อนึกไม่แล้วด้วยออกปะแบบตอนนั้นมันแบบว่าต้ไม่รู้องเอาตัวจะอ้างอะไรรอดอ่ะอ่ะเมันต้องอออ้างไว้ก่อนล่ะเออมันก็ก็เลยยังโชคดีโอเค นะที่ไปไม่คาดคั้นเนาะอืก็ยังมถือว่าดีไปว่าไม่คาดคั้นเรื่องแม่คือแต่ชอบนะป่ายชอบตอนเนี้ยยังไม่ได้จะจับผิดเรื่องครอบครัวกำลังจะเอดูออยู่ว่ายังไงเลี้ยงเนี่ยดูน้องได้ไหมเฉยๆใช่เอปะเอออแต่เอชอบอคาแรคเตอร์ไปอันที่แบบวีนเหวี่ยงที่แบบเป็นเหมือนความบอสซี่อ่ะชอบนะแล้วเสร็จแล้วไอความเป็นบอสซี่นั้นนะแล้วมันนิ่งอยู่บนเส้นนี้นะแล้วทุกครั้งที่มาอยู่ในเซตประมาณเนี้ยอืมความขรึมเนี้ยเลเวลมันเท่ากันตลอดเลยโคตรชอบเลยอ่ะอ่ะซีนโดยเฉพาะซีลักษณะนในครัวการมเนาะองการเออลักษเอียงณะการมองซีนในการใช้ครัวอะไรอย่างนี้เนาะเสียงคำพูสายตาดอ่ะอย่างเงี้ยคือมันต้องบอกว่า
ไอ้พวกเนี้ยเราก็ไม่รู้ว่าเขาถ่ายกี่กี่รอบกี่ซีนหรืออะไรก็แล้วแต่แต่ทำแต่ความคอนของอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นพาร์ทไหนก็แล้วแต่ที่เข้ากับยูอืมไม่มาเท่ากันเลยอะอืมอืมสังเกตดิเวลามันเวลาพูดไปแบบมันจะตึงอืแข็งมแข็งมันเหมือนกับตึงเจ้านายสั่งงานลูกมันน้องอ่ะเออมันจะดูดุเออแต่พอวันนี้ด้วยความดุกินปลาเข้าไปเนี้ยเลยไหมเวลาเราก็สัมผัสรู้ได้รู้สึกอืเวลาแต่มพอกินปลาไปบุ้งแล้วสายตาเปลี่ยนไปอีกคนละคนเลยช่วงจังหวะที่กินอาหารกันอ่ะช่วงนั้นน่ะมันดูแฮปปี้แบบนี้เลยเนาะเออดูมีหลังความเป็นแฟจากที่นอมิลี่อ่ะเราก็รู้สึกได้นเล่าเรื่องว่าเขาแฮปนั้นให้ฟังปี้อ่ะแล้วใช่ไหมเออืมอไม่งั้นนางก็มันดูยังไม่แบบว่าทุพูดหรอกว่ากคนกลคราวหน้ามกันหมดเดี๋ยวจะชวนไปกินข้าวที่บ้านใหญ่อ่ะแสดงว่านางเริ่นี่แหละมเปิดเริ่มโอเพนคือจริงชวนๆกินข้าวเนี่ยจะให้เป็น ชวนแม่ด้วยหรือเปล่ามันเป็นการ break the shell ไงว่าอย่างน้อยอ่ะคือสิ่งที่เขาเห็นแล้วเขาเริ่มได้รับรู้เพราะก่อนหน้านี้เขาไม่รู้จักตัวตนไงอืมถึงแม้ว่าด้วยอืวิธีการมมันจะเซตหรือจะอะไรก็แล้วแต่มันมีความเบาลงในความรู้สึกใช่เขายังอย่างน้อยไม่ชวนแม่ไปหรอกจุกเพราะเขาบอกแล้วว่าชวนไปกินข้าวเฉยๆแต่ไม่ได้หเอมายความว่าให้อเปิดตัวอ่าไม่อุปราพี่เจคบอกแล้วเพราะว่าเขามีความเหมือนซีเขาไม่รีส์เขาก็รู้จักอ่ะบอกว่าเอาจมันริงๆต่อห่างให้ไม่ตอนแรกใช่ไต่ต่อให้เป็นเราอ่ะอยู่ๆน้องมาเดินมาบอกว่าอกหักเมื่อวานเนาะแต่พออีก2 วันถัดมาบอกว่าไปจดทะเบียนกับคนนี้แล้วอ้าวมันไม่ต่อให้ได้ไงทีมไม่ได้มันไม่ได้เราก็ต้องนึกว่ามันหลอกอะไรรวยไม่ได้เปล่าวะเออเราก็ต้องไม่ได้ห่วงน้องรวยเหมือนเป็นธรรมดาไม่ได้รวยเหมือนไปกูก็วีนค่ะเหมือนอะเไรอย่างเงี้ยออนึกออกปะแล้วอืยิ่งเรามยิ่งรู้จักตัวตนของน้องตัวเองอ่ะมันยิ่งห่วงคูณร้อยอ่ะจำคำถามนั้นได้ปะล่ะว่ารู้จักกันได้ยังไงแล้วน็อตมันตอบไม่ได้เขาเอเป็นใครอรู้ได้ไงเขาเป็นเอะไรยังไงคือน็อออ ตตอบไม่ได้คืออีตัวยายน็อตเองอะยังไม่รู้เบื้องลึกเบื้องหลังที่ครอบครัวเขาเลยว่าเขาเป็นคนยังไงอะไรยังไงอ่ะคืออันเนี้ยพอมันเห็นภาพนะเราขออนุญาตก็เรียกอะไรกระโดดข้ามไป EP ดราม่า EP 10 EP อะไรอย่างนี้ไปเลยนะนึกถึงสใครจะรู้ภาพนะพีภาพหน้าก็ได้เหล่าเนี้ยภาพเหล่าเนี้ยมันจะแฟลชกลับมานะแล้วแบบว่าไปจะเป็นคนที่แบบโคตรเฟลที่สุดใน3 โลกเลยอะจริงการที่แบบสกรีนทุกอย่างเพื่อให้เห็นภาพว่าน้องจะได้คนดีๆไหมอะไรไหมแบ็กกราวด์เช็คทุกอย่างทุกสิ่งดีจริงๆแต่สุดท้ายคนที่อยู่ข้างตัวนั่นแหละทำเจ็บที่สุดโอ้โหแค่คือคิดก็แบบว่ารู้ไต่สึกแย่มันโดนสแล้วอะ องเด้งไต่มันโดนเอ2 เด้งอนะคือแล้วทีมดันไปช่วยยูอีกไงเอีกเด้งอืออหนึ่งคือทีมมไปช่วยยูปิดด้วยอะไรอย่างเงี้ย ใช่มันคือแบบสองเด้งไปเลยโดนหลอกตัวเองโดนหลอกโดนหลอกไม่พอยังไปจากคนที่คุยกับอีกรักที่สุดคนนู้นไปหลด้วยอกน้องเขาอีกอะไรอย่างเงี้ยใช่คือแบบพอรู้สึกอย่างแล้วตัวเองนี้แล้วแบบเป็นคนสกรีนด้วยไงสกรีนเอก่อนแล้วด้วยอก็ผ่านเนี่ยขออนุญาตโอ้โหสงสารนำเลยนะวันเนี่ยแหละลุงนั้นเราต้องถึงบอกว่าซีนพอหลังจากเฉลยนี่แหละอีโกเกียหรือกี้วะเกี้ยชื่ออะไรวะ เกี้ยเกี้ยเกี้ย อันนั้นมันเก่ากี้เกี้ยโกเกียเกี้ยโกเออเกียจะเป็นคนมาแวดเชื่อไหมล่ะฉันแล้วบอกซีนนั้นแหละเธอแล้วแล้วใช่ไหมซีนนั้นแหละจะระเบิดกันลุงว่านะลุงเมองไม่ออนะระเบิคือดกันแบบคือพอมันเป็นอย่างใชนั้นน่ะเรา่เข้าใจนะว่ามันเป็นซีรีส์ต้องดำเนินแบบเนี้ยเอแต่คำถามอส่วนตัวคือกูไม่อยากดูแต่ประเด็นไหมชัวร์โกมันเป็นเกียอารมณ์ที่แบบมาเลยเรารู้เลยว่ามันจะเห็นอะไรไงแต่เพียงแต่ก็แต่ว่า อย่างที่ลุงอ่ะเจกต่อเราแค่คาดหวังว่าแบบว่ามันควรจะคมอ่าฮะ อันนี้เดาล้วนๆเลยนะเพราะอันนี้คือข้างหน้ายาวๆเลยนะนี่เพิ่ง EP 3คุยแล้ว EP 10ส่วนตัวไม่แน่ลุงนั้นลุงยังอยากให้เป็นเหมือนที่ลุงเคยพูดไว้ใน EP 1หรือ EP ไหนไม่รู้ที่ลุงบอกว่าลุงไม่อยากให้เป็นจบแบบแฮปปี้อ่ะเพราะว่าอ่านยังไงโทษนะคะต่อให้เรารักอีจู้รักอะไรยังไงใครยังไงก็แล้วแต่อะแต่คือมันคือมาหลอกเขาอะนึกออกปะใช่ไม่ค่ะลุงอันเนี้ยขออนุญาตบอกอย่างนี้นะคะเนื่องจากไปไถในทวิตQ10แล้วเห็นภาพไหมคะไอ้คิวสุดท้ายอะปิดกองเลิกกองอะค่ะแล้วเห็นรูปไหมคะรู้คำตอบของซีคือรีส์แล้วค่ะอยากให้หรือไม่ก็อย่าให้มันแบบว่าง่ายเกินอะนึกออกปะอย่าให้เอออภัยเข้าง่ายเกินไปใจเข้าใจไม่ง่ายหรอกคือไม่ง่ายไม่ง่ายมันต้องเชื่อเอาอย่างนี้นะถ้าถามว่าส่วนตัวเจกเลยนะ รีบมากได้ภายใน3-4 EPเลยที่เหลือที่พ o ูฟตัวเองให้มันรอดจริงๆอ่ะมันถูจะดีอีกกแบบหนึ่งอยากให้มาลุงอยากให้มาหนักด้วยนะเนื้อเรื่องแบบเนี้ยเหรอจริงๆเพราะว่าลุงอยากให้อันเนี้ยมาแบบ
มันน่าใจคือมากแหละลุงคือให้เพราะว่าเหให้มือนเรื่องให้เนี้ยให้แหละคืออยากให้ยายทิมมันแบบว่าเป็นหมานึกออกปะอ๋อเป็นเชื่อเป็นเอาสิอีโบเพราะว่าอัอ่ะนเนี้ยนางอ่ะกำลังจะเหมือนแบบเริ่มจะรักจริงแล้วถูกไหมพอรักจริงปุ๊บเนี่ยโดนจับได้แล้วต้องเลิกแล้วต้องหาวิธีจีบใหม่จนเขาจะยอมได้อย่างเงี้ยคือเอาจริงๆนะด้วยความรู้สึกคือแบบว่ามันมันมันเป็นไปได้และมันก็เป็นไปไม่ได้ในความรู้สึกถามว่าโดนหักโดนหลอกมาขนาดเนี้ยคำถามคือจะกลับไปอีกเหรอ ถ้าในชีวิตจริงอ่ะคนมันไม่มีทางรักอ่ะไม่หรอกไม่กลับ จริงเหรอ no ถ้าคนที่เรา no รักแบบรักเลยอ่ะดูคนเขาหลอกเนี้ยจุกเต็มใจให้หลอกเราจะแต่งงานเนี้ยเหรอเชื่อจุกหลังจากนั้นเราเชื่ออะไรไม่ได้แล้วนะว่ามันรักกูจริงหรือเปล่าเออทุกอย่างคือการแสดงอย่าลืมนะก็คือก่อนกี่ปีอะคบกันมาคือมันหลอกทุกเรื่องเลยทุกทุกอย่างเลยซึ่งแล้วเรื่องความรักที่มันบอกว่ามันรักใส่หูกูทุกวันเนี่ยเชื่อได้ตรงไหนว่ามันคือเรื่องจริงแต่ตอนนี้คือรักจริงแล้วนะเรื่องเนี้ยเอาอันนั้นคือในใจก็ไม่เอามันไงเราไม่ได้ไปได้ยินว่ามันในใจมันคิดว่าถูมันรักจริงกแต่อีสิ่งที่มันพูดออกมาคือมันพูดมาเพราะว่ามันหลอกคือต้องการจะหลอกหรือมันรักจริงไงความรู้สึกนึกออกปะ ว่าถ้ามันจะดีอ่ะสุดท้ายมันต้องคำคลีนอ่ะมันต้องบอกก่อนจะโดนจับได้เอะไรอย่างออนั้แล้วนน่ะแล้วทุกอย่างจะฟลิปแต่ถ้าโดนอืแหกมจริงบายบายเสียคือถ้ายิ่งมาเรามารู้ความจริงเรื่องเพราะโดนแหกอาจจะโป๊ะแตกพี่อะไรนะบิลลี่พี่พี่ลี่เพราะพี่ลี่หรือเพราะแม่มาโป๊ะกันนู่นนั่นนี่อะไรอย่างเงี้ยคือตายเลยแล้วก็อ๋ออันนั้นอ่ะแล้วก็อยากถามเหมือนกันว่าเป็นหาอะไรว่ามึงชอบไปเดินห้างไปเนี่ยคืออะไรก่อนไปเดินคือ ห้างคู่แข่งก็ได้เนาะ มึงจะไป ไปเดินเดินห้างห้างอะไรคู่แข่งก็ไปไปเดินได้ไหมก็ได้ ทำให้พวกกูต้องลุ้นเนี่ยลุ้นอยู่นั่นแหละลุ้นแม่งทุกอีพีเลยเอาจมึงจะริงๆคือลุมาเดินหางอ่ะไม่ได้ลุ้อะไรวะนว่าไปจะมาเห็นนะไม่ได้ลุ้นว่าไปจะมาเห็นเพราะว่าเขาเป็นผู้บริคนหารนะเขาคงอื่นมาเดิเนาะนเล่นอะไรเออทั้งนั้นหรอกแต่สภาพแวดล้อมแต่มันบอกคุณเลขาหรือไม่ก็ยายนานะอย่างเงี้ยเมันออโทรมาเห็นอ้าวโดนควงกับสาวใหญ่อยู่อะไรอย่างเงี้ยตายห่านึกออกไหมอย่างนี้ก็ไปกันใหญ่เออจะบอกลูกค้ามันต้องแบบเดินลูกค้าเดินควงแขนเหรออืถูกป่ะมันมก็ไม่ใช่ไงฉันบอกเธอแล้วใช่ไหมสินแสที่ฉันเชิญมาเนี่ยไม่เคยเห็นความดีของฉันเลยอืมมาละโกเกียไม่แต่ฉันยังเชื่อในสินแสอันหนึ่งนะที่เขาบอกมาแล้วเกิดมาทุกภพทุกชาติไปเนี่ยเพราะเกิดมาหลายตอนแล้วนะหลายซีรีส์แล้วนะฉันยังคาดหวังอยู่นะ เอแต่มีอุอปสรรคใหญ่ไงถึใชงได้บอกไง่แต่คือคู่จริงอุปสรรคใหญ่จริงนะถ้าเรื่องหลอกเนี่ยเรื่องหลอกอ่ะ มึงรีบเคลียร์ค่ะอันนี้พูดตามตรงค่ะอุปสรรคจะได้เปลี่ยนอีกแบบหนึ่งถ้าไม่งั้นคือไม่ไหวจถ้าเอาจริงริงๆนะถ้าเป็นยูกับนอตน่ะลุงว่ามันยังไม่เท่าไหร่เพราะมันผ่านไปไม่เกิน7 วันอ่ะเอาจริงๆๆเอเหตุอการณ์เนี่ยสมมุติว่ามันมาโดนแหกอ่ะ7 วันน่ะมันไม่อืน่าจะมอะไรเท่าไหร่แต่ทีมกับไปอ่ะมันเป็นปีๆแล้วนะเออไอไม่แต่สำหรับนอตกับยูไม่ได้หลอกอะไรตั้งแต่แรกนะใช่ปะเพิ่งจะมาหลอกตอนหลังนี้ปะที่แบบว่ามาจัดฉากมีแม่ปอใช่นอะไรอใช่ย่างนี้ใช่คือแค่นั้นเอก็นั่นแหละงก็นั่นณแหละก็แอดเฟิร์สไซถึงบอกว่าไม่มีอืมอืมยายคือไม่นอตนี่รู้จักอะไรคิดเองเออกันเลยเองไปนั่นเอแอดเฟิร์สงอะ ไซยังไม่รู้จัก เอออะไรกันเลยแล้วยายน็อตไปเห็นเขาเทำอองานร้านก๋วยเตี๋ยวอยู่ด้วยซ้ำ แต่พอหลังจากรู้เพราะไงพอหลังจากนางรู้ว่าอีนี่อีไอ้น้อยเป็นลูกหลานเศรษฐีปุ๊บนางก็เลยมามีบ้านหลังนี้ไงเออแต่เอาจริงๆนะมันก็มีคำถามหนึ่งรับไป250อ่ะซื้อบ้านสักหลังก่อนก็ได้ปะไม่ต้องไปเช่าเนาะ ซื้ออีหลังนี้ไปก่อนเลยก็ได้ไหมเป็น ซื้อแอสเซท หลังจริงๆซื้อไปจริงๆไปเลยก็ได้ ไม่ซื้ออีหลังเนี้ยเอไม่เป็นแอร์เสร็จก่อนก็ได้ไหมแล้วจะใช้เมื่อไหร่ก็ใช้ไม่ใช่แบบมานั่งลุ้นอย่างเงี้ยไม่เวิร์กเลยอาจจะไม่ได้ไงเพราะเจ้าของไม่ขายเพราะว่าให้สแกมเมอร์เช่าคุ้มกว่า หรือที่แม่นาคอันนั้นมาคือเอาไปหมดแล้วไม่โม่ไม่แล้วไม่เอาไปแค่ใช่400,000อันนั้นคือเงินสดที่นางถอนไว้เฉยบ้านก็เออสองสี่แสร้อยห้าสิบล้านมันนไม่ได้ปึ้งแค่นั้นจุกเป็นสองร้อยถังแล้วห้าสิบกิโลนะคะเจ๊เอไม่อหมายต้องเอารถความว่ากระบะมาขนเขาเลยนะคะหมายความว่าซีรีส์เขาอาจจะตัดให้เราดูแค่นั้นไง
แต่จริงๆไม่รู้แล้วอาจจะแบบมีอย่างอื่นไปซ่อนๆอไม่หรอยู่อะไรกคือเอาจริงๆที่เห็นที่ถอนมาไม่ยังเก่งไม่เกิน1 ล้านแต่จริงๆเห็นอืประมาณ500,000แล้วก็อืซ่อนๆไปอืม400,000แค่นั้นแหละ250 ล้านอ่ะคือที่นอนไม่มีที่นอนอ่ะห้องนอนไม่มีที่นอน ก็เป็นเตียงนอนได้ไง250 ล้าน เออ อยากมีความรู้สึกนั้นจังเลย นอนบนกองเงินกองทองอ่ะ เลิศจะตาย อ่ะอันนี้มาถึง2 คนหลักของเราบ้างอืม พี่ไปายและพี่ทิมลุงชอบซีนในห้องแต่งตัวมากเลยนะในคอเซ็ตอะที่ที่ทีมมันโอ้ยมายืนพอเสร็จแต่งตัวที่เออแล้วพี่ลูยายซิปก็หรอแล้วเออแล้วยายป่ายเดินเข้ามาแล้วทำแบบว่าหน้าแบบคือมันอยู่กับแฟนอะเนาะมันไม่ต้องมีมาดอะไรอ่ะเดินเข้ามาแบบอ้วงเงี้ยแล้วก็คางมาวางบนไหล่อย่างเงี้ย มันน่ารักอ่ะคือมันมีแสดงออกความเป็นเด็กมาได้เลยอ่ะเห็นปะอยู่กับแฟนอ่ะอืมไม่ว่าเราจะอืมเป็นยังไงอ่ะคือเราแสดงออกได้หมอยู่ดเต็มที่ต่อหน้าคนอื่นมันต้องแบบวังมาต้องกเนาะต้องเป็นผู้บริหารต้องเป็นหัวหน้าต้องเป็นเจ้าคือนายต้องเป็นอะไรอย่างนี้มันเป็นความเขาเรียกอะไรนะมันเป็นความอ่อนแอที่ที่สาไม่มารถมีใครแสดงให้คนนี้เห็นได้เออเออได้คนเดียวด้วยอืมความเป็นผู้บริหารคือแบบความเป็นพี่ชายความเป็นผู้นำอะไรเงี้ยอย่างมันนะต้องเข้มหมดเออไม่งั้นมันจะนางไม่มีจะอ่อนแอความน่าเชื่อแบบถือไงนั้นไม่ได้ถูกแต่พออยู่กับแฟนแล้วโอ้โหเดินเข้ามาแบบว่ายีตามาเห็นป่ะโอ้โห3 ขวบ แต่ก็ฉันชถึงบอกว่า อบซีน EP เนี้ยฉันชอบซีนนั้นจริงๆอ่ะคือยายจู้มันเล่นเขินเหมือนเวลามันชีวิตจริงเวลาโดนมาร์คแซวมันอ่ะเวลามันไปออกเขาอาจจะเอารายการความรู้สึกคือจริงๆแล้วเขาอาจจะเขินกันมันไม่อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแล้วก็ได้นะลุงอันนั้นคือเออที่เราเห็นจริงอยู่ในจออ่ะคือความปกติของเขาเออจุ่มแก้มแบบจุ่มแก้มอะไรเงี้ยเวลาเขาจุ่มแก้มจุ่มแก้มแบบอะไรนะอะไรนะจุ่มแก้มขั้นกว่าใช่ไหมที่ลุงบอกอะอะไรอะไรนะนะมันใช้คำว่าอะไรแล้ววะจุ่มแก้มอัลแบบพิตร้าเศษอะสักอย่างนะจุ่มแก้มอัลต้าแอดวานอะไรเงี้ยเหรอ อะไรสักอย่างของนางที่พอจุ่มแล้วก็อีจู้ไปหมดเลยอ่ะอีจูจู้เอเอีจูจูออออีจูจูผู้เข้มแข็งอืมแต่สำหรับชอฉันบชอบชอบจริงฉันชอบซีนนั้นอ่ะการแสดงของมาร์คชอบเลยอ่ะอืเพราะว่าม จากที่เราเคยเจอน้องเนาะกลับมาดูนี่คือวันเนี้ยจะอวดคนดูใช่ไหมว่าเคยเจอน้องใช่ไหม ใช่แค่นั้นแหละนี่แหละ ไม่มีอะไรแบบแค่จะอวแต่ดว่าเคยเจอน้องอ่ะก็คือต่อมาดูการแสดงของมาร์ควันเนี้ยเฮ้ยมาร์คไปไกลมากเลยอะมาไกลมากคือไม่เหลือคราบของมาร์คที่เราเคยเจอวันแรกนั้นเลยอะเมื่อเท่าไหร่หลายปีแล้วเหมือนกันเนาะหลายก็ปีแล้ว2 ปีก็หลายได้แล้วมั้งปีเหมือนกันนะ2 ปีประมาณตั้งแต่เชออืรี่เมจิกมอ่ะเออเชอเนาะรี่เมจิกคือโอ้แล้ววันนี้ยิ่งมาบวกกับการแสดงของมาร์คที่เล่นในซีรีส์อีกอะมันยิ่งทำให้เห็นเลยว่าโห น้องอะน่าจะไปฝึกหรือไปอะไรมาเยอะมากจริงๆจากตอนแรกที่เราเจอน้องไม่ค่อยพูดหรือพูดน้อยอย่างเงี้ยเราเห็นพัฒนากลายเป็นการดูดิใช่เราเห็นพัฒอืนาการมามไกลเราเห็นวิธีการแสดงเราเห็นการเป็นตัวละครอย่างที่เราคุยไปตอนอืรอบแรกอะนะมว่าความดุของเฮียไตแล้วมันอืมเป็นเส้นตรงเลยว่าดุคือเลเวลนี้มันไม่มีดรอปมันไม่ได้มีเยอะขึ้นหรือน้อยลงเลยมันเป็นเส้นที่แบบนี่คือคาแรคเตอร์จริงๆเหมือนเป็นตัวละครจริงอืมๆใช่ไหมพอจังหวะที่ทิ้งตัวคนมันเหนื่อยอ่ะก็ออืมอกมาเป็นน้องแก้มป่องเอาหัวไปพาดอืไหล่มโคตรน่ารักเลยจริงนะแต่เป็นอย่างใครใครก็อย่างที่ตายเจกบอกอะ อย่างที่เจกบอกอะว่าตอนที่เราดูอีพีแรกเนาะที่พี่ปอนมาพี่ปอนมันบอกว่าเฮ้ยมาดของคนดุที่เป็นผู้บริหารของอีพีหนึ่งอะยังไม่ทำให้เราเชื่อนะอืแต่ตอนอืนี้มอีพีอืมสามอะเราก็ไม่รู้หรอกเราเชื่อว่าเขาอะเรียงไทม์ไลน์การถ่ายทำยังไงเนาะแต่เราใช่ เชื่อนะวันเนี้ยเออว่าว่าเสมอมากคืออันนี้เป็นเจกดูไว้ส่วนตัวเองโดยปกติคือการดูอารมณ์บูดเฉยๆไม่มีใครดูหรอกแต่ว่าสิ่งที่เราเห็นคาแรคเตอร์มันมีความบอสซี่แล้วบางทีมันเห็นภาพว่าการที่เราเป็นหัวหน้างานเนี่ยแล้วถ้ามันจะอืเป็นตูดมอาจจะตูดไม่เป็นเส้นอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันเป็นเส้นตรอืงมอย่างนี้เลยอ่ะเวลาตึงกับทุกคนในบริษัทจะตึงแบบนี้เลเวลเดียวอ่ะอืแล้วมันจะมไม่ได้มีหย่อนลงเลยนะ ถูก
ขนาดนึกออกไหมบอกนาให้จดสูตรเรียกอะไรเอนะออินกรีเดียนอ่ะเออยังแบบมากยังแล้วก็นิ่งเลยความยังเป็นเข้มบอสไงยังแบบยังเป็นบอสแต่ใช่ฉันชอบนานาตัวเป็นสาววาย อ่าเออจริงเนี่ยมันเลยทำให้วันนี้มันดูน่ารักไปหมดเนาะใช่ ขนาดฉากสุดท้ายของยายน็อตกับพี่ยูก็ยังน่ารักเลยอันนั้นฉันว่าไม่ใช่นอตกับยูค่ะ อันนั้นคือนอกบทใช่ไหมฮะนี่อยากรู้อันนั้นคืออิมพอไว้ปล่อยไหลแน่นอนค่ะ ยืนยันใช่ลุงก็น่าแอบคิดรักเนี่ยมันน่าลุงก็รักแอบคิดเหมือนกันว่านานาปล่อยไหลปล่อยไหลคือมันไม่มีจริงคืออันเนี้ยมันเป็นสิ่งหนึ่งที่เราพวกเราจะสังเกตได้เสมอว่าช่วงไหนปล่อยไหลเราจะรู้ว่าเล่นออกมาแล้วมันไม่มีความเป็นตัวละครน่ะแต่มันจะเป็นใช่ความนุ่งนิ่งกันสองคนน่ะเพราะมันในจังหวะบางจังหวะที่เวลาปล่อยไหลเราก็จะรู้ว่าอันไหนเป็นจู้จิอ่ไม่ใช่าเป็นทีมมาร์คไอ้ยไม่ใช่เป็นทีมไปอืมอืมมันจะแออืมบเห็นไงอย่างที่เราบอกเมื่อกี้อย่างที่บอกฉากสุดท้ายเมื่อกี้ไอตอนที่จูบกลับนอนจูบกลับเอแล้วอหันหน้าหนีอันเนี้ยฉันว่าอิมพอไว้ใช่ใช่พอหันหน้าหนีแล้วปุ๊บมันหลุดนะแล้วมันมันหลุดพมันก็เลยไปอมันมีชหลุดเป็นนที่มันไปชนแล้วเหมือนปากมันไปชนน่ะเออแล้วตัวแล้แล้วตัววมัน โอเองนางก็เอามือไปกุมปากอะเพราะเหมือนปากโดนเหมือนไปชนกันอะไรเงี้ยมันไม่ได้เหมือนจูบอ่ะไม่ไงคือเราก็ต้องเข้าใจว่าเวลาเข้าซีนมันคือความตั้งใจไงมันต้องตั้งเใจทออำแต่พอมันไม่อะไรมันไม่ได้ตั้งใจปุ๊บมันก็เลยแบบอะไรอย่างเงี้ยมันก็น่ารักดีอืมไม่ใช่บอกว่ามันไม่ดีนะคือใช่เราแค่เห็นน่ารัถึงความน่ากรักเออใช่ของศิลมันเป็นเมปินท่านนี้จิกโมว่าเอ้ยเมนต์ของนี่เนอะแค่นั้นแหละน่ารักเนาะประเลยมาณนี้ไหมมีอะไรปะได้ใช่ประมาณนี้ประมาณนี้ละก็กันลองเพื่อนๆแล้วกันครับว่าดูแล้วเป็นยังไงบ้างมีฉากไหนที่แบบเฮ้ยที่ตรงนี้มันยังไม่ได้พูดถึงเลมันดีนะยอย่างอะไรอย่างเงี้ยซีนที่กับพี่อาร์มอะไรอย่างนี้ดอกมงอะไรดอกไม้ใดหรือมีอืใครมหรือๆมาเมามีคนมาเขาเรียกอะไรนะมีแอคไหนมาเฉลยว่าเอ้ยอันนี้เป็นอิมพอไว้ค่ะพี่จริงๆแหละอะไรอย่างเงี้ยอย่างเออที่พี่พูดอะไรก็ให้อืเงี้ยมาบอกพวกเราฟังมาก็ได้นะ เล่าให้เราฟังหน่อยอืเพราะว่าเราก็พยาอะไรอย่างนี้ยามไถให้มันผ่านๆไปเนาะใน X อะเราก็อยากมาทำรีแอคเพราะว่าจริงๆมันควรเราต้องทำตั้งแต่เมื่อวันสองสองวันวันแล้ก่อนใช่ไหมวอะไรอย่างเงี้ยเพราะไม่เราก็เนื่องมีคนจากเห็นสว่างจ้ะภาพไหมล่ะอืม คนขนาถูดนี้พวกกคุณกำลัง4 ทุ่มขนาดข้าพเจ้ากำลังสว่างจ้าอยู่เนี่ย ก็คือ10 โมง 11 โมงเวลาเดียวกันเลยค่ะลบสิบเอ็ดโมง12 ชั่วโมงเท่านั้นเองจ้าโอเคตอนนี้เราสลับกันดินกันช่ำเลยนะทุกคนเอใช่ออ่ะนะจ๊ะโอเคยังไงก็ไม่ลืมมาเมามอยกับพวกเรานะครับแล้วก็ฝากติดตามด้วยเนอะกับพวกเราคณะเป็นบอยนะจ๊ะกับวันครับนี้กับอะไรวะรีแคป My รีแค Romance ป My Scammer Romance Scammer จบแล้ว EP จ้าที่สาพบกันมใหม่คลิปหน้าเนาะคลิปนี้อย่าเปลี่ไปแล้วจ้ายนชื่อเรื่องสวัสดีเขานะ ครั VR บ Scammer อย่างนี้ป่ะ สวัสดีครับ สวัสดี ไปแล้วกันบ๊ายบาย